วัสดีครับวันนี้ก็เสาร์เช้าตอน7 โมงนะครับก็ลุยกันเหมือนเดิมครับไปแล้วครับWas gonna get up and find the broom, but then I got high. My room is still messed up, and I know why. Why, man? Yeah, cause I got high. Because I got high. Because I got high. La da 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 da. ครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณ1:08 นาทีนะครับก็เล่นมาประมาณ18 ชั่วโมงครับผมจริงๆแล้วผมก็ยังเล่นต่อไปได้นะครับแต่ว่าที่เลิกก็เพราะว่าผมค่อนข้างรู้สึกว่าหิวข้าวคือวันนี้กินที่นี่มาแล้วประมาณ3 มื้อนะครับก็เบื่อแล้วอยากจะไปกินที่อื่นบ้างแต่ว่าความเหนื่อยเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เล่นไม่ไหวนะครับก็ยังไปต่อได้จริงๆแล้วโอเคครับมาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับผมมีคู่ Kings นะครับอยู่ที่ Under the Gun เบ็ดไปที่20นะครับ Middle Position Cut Off แล้วก็ Small Buy Call มาครับผมสลับมาเป็น Ace 17 2 หัวใจครับทุกๆคนเช็คเทิร์นมาเป็น8 Diamond ครับทุกๆคนก็เช็คอีกครับ River มาเป็น10ครับ Small Buy เช็คผมเช็ค Middle Position เบ็ดออกมา5 เหรียญนะครับ Small Buy Call ผมตัดสินใจเรสไปที่50ครับเพราะผมคิดว่าคู่คิงของผมเนี่ยน่าจะเป็น best hand แล้วก็คู่คิงกับคู่เอทตอนนี้ก็คือค่าเท่ากันครับผม middle position 4แล้วก็ small blind ขอมาครับคู่คิงผมก็ชนะแฮนด์นี้ไปครับผมแฮนด์ต่อมาครับ cut off bet มาที่20นะครับ button call ผมคอที่ small blind ด้วย6กับ3 space นะครับBig Buy Call มาด้วยครับฟลับมาเป็น4-5-5-2ครับครับเช็คไปถึง Cut Off Bet มาที่35ครับผมคอที่เหลือโฟไปหมดครับเทิร์นมาเป็น8ครับผมเบ็ด85นะครับเขาคอมา River มาเป็น6ครับผมตัดสินใจที่จะยอมแพ้ไม่บลัฟต่อนะครับผมก็เช็คเขาเช็คครับเขามีเอสกับ5จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าผมเบ็ด River เนี่ยเขาไม่น่าจะคอแล้วนะครับผมรู้สึกว่าแฮนด์นี้ผมเล่นไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะบลัฟก็น่าจะบลัฟให้สุดถ้าจะไม่บลัฟก็ไม่น่าจะบลัฟเลยนะครับแต่พอดีความรู้สึกของผมเนี่ยตรง River เนี่ยผมรู้สึกว่าคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะชอบโฟนะครับเหมือนกับเขาไม่ได้เล่นตามหน้าไพ่ผมไม่รู้ว่าความเข้าใจของเกมเขามันมีมากแค่ไหนก็เลยเลือกที่จะหยุดบลัฟไปนะครับก็เสียไปครับพอร์ตนี้แฮนด์ต่อไปครับ Early Position Call มาผมเบ็ดไปที่20อยู่ที่ Middle Position นะผมมีคู่3 Cut Off Button แล้วก็ Small Blind Call มานะครับแล้วก็ Early Position Call มาด้วยอีกคนหนึ่งครับ Flop มาเป็น King Jack 8 Rainbow ครับทุกๆคนเช็คเทิร์นมาเป็น3 Space ครับผมมันเป็น Backdoor Flush ด้วยนะครับ Small Buy Bet ออกมา35ครับผม Raise ไปที่125 Small Buy Call ครับ River มาเป็น10ผมคิดว่า Small Buy น่าจะมี Draw หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเบ็ดออกมา275ครับเหลืออยู่ข้างหลังประมาณ200ผมไม่คิดว่าเขามี Straight นะครับผมก็ออินไปเขาโฟนะครับก็น่าจะ Bluff River มานะครับแฮนด์ต่อไปครับผมมี S King Club นะครับอยู่ที่ Under the Gun ผมเบ็ดไปที่25 Middle Position Big Blind Call มา2คนครับ Flop มาเป็น King 96 Rainbow ผมเบ็ด40ครับ Middle Position Call เทิร์นมาเป็น King ครับผมก็เลยเปลี่ยนแฮนด์เป็นโหมดเช็คคอแทนจะได้ให้เขา Bluff เข้ามานะครับRiver มาเป็นแจ็คครับผมคิดว่าผมน่าจะได้ value จากพวก2คู่ทั้งหลายแล้วก็อยากจะให้โอกาสเขา bluff เข้ามาด้วยนะครับผมตัดสินใจเบ็ด
ออกไปแค่75นะครับทิ้งช่องว่างเอาไว้ให้เผื่อเขาบลัฟหรือว่าถ้าเกิดเขามีพวก2คู่เขาก็จะคอแต่ถ้าเกิดเขามีแฮนด์จริงๆอย่างพวกเป็นฟูลเฮาส์เนี่ยผมก็ไม่ได้เบ็ดไปเยอะมากพอที่จะให้เขาอออินมาได้นะครับหลังจากผมเบ็ดไป75เขาก็เรสมา235นะครับในใจผมเนี่ยคิดเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรสมาไม่เกิน250เนี่ยผมจะคอนะครับแล้วเขาก็เบ็ดมา235นี่คือพอดีเป๊ะเลยผมก็คอไปเขามีคู่6ในมือนะครับก็ทุกอย่างสแตนดาร์ดนะครับ make sense ที่ผมจะทำได้ดีกว่าก็คืออาจจะแค่เช็คคอตรง river แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าราคาที่เขาจะเลือกมามันจะเท่าไหร่ผมอาจจะประหยัดประมาณ50เหรียญอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าวิธีการเล่นที่ผมเลือกเล่นแฮนด์นี้มันค่อนข้างโอเคนะครับแฮนด์ต่อไปครับเป็น straddle pot ครับผมมีคู่คิงนะครับอยู่ที่ middle position ผมเบ็ดไปที่30 cut off minimum raise มาที่60ครับผมทุกคนโฟกลับมาถึงผมครับผมตัดสินใจโฟเบ็ดไปที่175ครับผม cut off เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง5วินาทีครับเขาบอก all in แฮนด์นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้ว่าผมทำอะไรเนี่ยอาจจะคิดว่าผมบ้าไปแล้วนะครับผมโฟคู่ Kings Prefab ครับคือจากประสบการณ์ของผมนะครับเวลาที่โดน5 bet all in มาบน 2-5 นะครับแล้วก็ยิ่งเป็น straddle pot โดยที่ผมมีคู่ king เนี่ยผมเนี่ยบล็อกพวก ace king แล้วก็ผมไม่คิดว่าเขาจะ all in ด้วยคู่ queen เหตุผลหนึ่งที่ผมโฟแฮนนี้นะครับเพราะว่าผู้เล่นที่ผมเล่นด้วยคนนี้นะครับเล่นมาด้วยกันประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับเขาไม่เคย3 bet เลยแม้แต่แฮนด์เดียวนะครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์แรกที่เขา3 bet แล้วก็ผม4 bet เขาก็5 bet shove ใส่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็น good fold หรือเปล่าแต่ว่าผมก็ไปถามความคิดเห็นของเพื่อนพอดีมีเพื่อนคนนึงนะครับอยู่บนโต๊ะเดียวกันพอดีเขาเป็นโปรผมก็ไปแอบคุยกับเขานะครับถามเขาก็บอกว่าเขาเห็นด้วยกับที่ผมโฟล์ prefab ตรงนี้นะครับไม่รู้อยู่ดีครับผมพยายามถามเขาพยายามคุยกับเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมบอกว่าเขามีอะไรผมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดยูมีคู่เอทเนี่ยผมให้10 เหรียญเลยเขาก็ทำท่าเหมือนกับว่ายึกยักเหมือนจะโชว์แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่าแล้วเขาก็ปาทิ้งก็สุดท้ายยังไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันแน่นะครับนี่ก็เป็นการโฟล์คู่ Kings Prefab ของผมครั้งที่4ในชีวิตนะครับผมเนี่ยได้โฟล์คู่คิงบนทัวร์นาเมนต์2 ครั้งนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเขาโชว์คู่เอสให้ผมดูอีกครั้งหนึ่งพอดีมันเป็นแอคชั่นที่เขาต้องโชว์อยู่แล้วนะครับผมก็ได้เห็นว่าผมโฟล์คู่คิงถูกทั้ง2 ครั้งบนทัวร์นาเมนต์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วบนทัวร์นาเมนต์เนี่ยโฟล์คู่คิงง่ายกว่าบนแคชเกมส่วนแคชเกมที่ผมเคยโฟล์ครั้งหนึ่งเนี่ยผมไม่เห็นว่าเขามีคู่เอสหรือเปล่าเหมือนกับครั้งนี้นะครับนี่ก็เป็นครั้งที่2บนแคชเกมแต่เป็นครั้งที่4ในชีวิตของผมที่โฟล์คู่ King Prefab นะครับแล้วหลังจากแฮนด์ที่ผมมีคู่ King เสร็จนะครับถัดไปประมาณแฮนด์2 แฮนด์ผมมีคู่เอสอยู่ที่ Under the Gun ครับผมเบ็ดไปที่20ทุกคนบนโต๊ะโฟล์ทิ้งหมดเลยครับก็ทำให้ผมเนี่ย เกือบจะทิ้วแล้วนะครับผมต้องเดินออกไปข้างนอกเลยไปเดินเล่นไปพักสูบบุหรี่อะไรของผมแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับแฮนด์ต่อไปครับผมอยู่ที่ Under the Gun นะครับผมเบ็ดไปที่20 Early Position Call มา Big Buy Call ครับผมฟลัปมาเป็น10-7-5 Rainbow ครับเช็คมาที่ผมเบ็ด50ครับผม Early Position Call มา Big Buy Call มาด้วย Early Position เนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าผมค่อนข้างเข้าใจเกมของเขาเข้าใจว่าเขาคิดว่าผมคิดอะไรอยู่นะครับเทิร์นมาเป็น6ครับผมมี9 2 ใบเพราะฉะนั้นผมบล็อก straight draw ที่จะเป็น9 กับ 8นะครับ Big Blind Check ผมเบ็ด125นะครับด้วยความรู้สึกว่าผมเนี่ยกำลังเบ็ดบนบอร์ดนี้ด้วย Overpair นะครับ Early Position เขาโฟ Big Blind ก็โฟนะครับ Early Position เปิดคู่แจ็คให้ผมดู
จริงๆแล้วผมคิดว่า Early Position เนี่ยเขาน่าจะมี10ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีคู่แจ็คนะครับแต่ก็จริงๆแล้วคล้ายๆกันแฮนด์ต่อไปครับผมอยู่ที่ Early Position ผมมีคู่เอสผมเบ็ดไปที่20ครับมีคนคอมา3คนนะครับแต่ไม่มี Small Blind และ Big Blind เพราะฉะนั้นผมไม่มี Position แฮนด์นี้ฟลับมาเป็น Queen 10 แจ็คนะครับทุกๆคนเช็คครับเทิร์นมาเป็น8ผมเช็คแล้วก็ Middle Position Bet ออกมา60ครับ Hijack Call ผมก็โฟทิ้งแฮนด์นี้ไปก็Middle Position เขามี9นะครับตอนจบพอเปิด9 2 Diamond ออกมาแต่ก็โฟง่ายครับคู่เอสแฮนด์นี้เพราะว่ามันมากันหลายคนแล้วบอร์ดมันก็เละเทะนะครับแฮนด์สุดท้ายของวันนี้นะครับผมมี3กับ4 Diamond ครับผมอยู่ที่ Under เดียวกันผมเบ็ดไปที่20 Early Position Call ครับ Middle Position Call มาที่เหลือโฟไปหมดครับ Flop มาเป็น492 Rainbow นะครับผมเบ็ด60 Early Position Call มาครับ Early Position ก็คือคนที่โฟคู่แจ็คให้ผมก่อนหน้านี้นะครับก็ Heads Up ไปที่เทิร์นครับเทิร์นมาเป็น3คลับนะครับผมมี2คู่ผมเบ็ด101ครับเขาคอมาตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาน่าจะมี9นะครับก็หวังว่า River จะมาเป็นคาร์ดที่ผมสามารถที่จะเบ็ดต่อได้ River มาเป็น4ครับผมมี Full House ผมเลือกที่จะเบ็ด265นะครับเขาก็เหมือนกับรู้สึกอึดอัดนิดนึงแบบว่าหลายตาแล้วที่ผมทำอย่างนี้กับเขานะครับเขาทนไม่ไหวตัดสินใจคอมาผมก็ชนะพอร์ตนี้ไปครับวันนี้นะครับกราฟที่ผมเล่นมันขึ้นลงตลอดตั้งแต่ไปถึงนะครับบวก2-300ลบ2-300ขึ้นลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาครับแล้วผมก็มีจังหวะที่เสียบ่อยๆก็คือผมเนี่ยได้4 over pair นะครับสมมุติว่าผมมีคู่9บอร์ดมันมา8-7-2ผมเบ็ดไปมีคนเลสผม4อะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณ 3-4 ตาเลยจนสุดท้ายตอนจบเนี่ยผมกลับมาบวกประมาณ200เหรียญโอเคครับขอบคุณมากๆที่ติดตามชมถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมให้thumbs upผมแล้วก็แชร์วิดีโอกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ